วงเล็บ200ครับ700อุ้ยแฮนด์แรกอุ้ยดูฝนดิ โอเพนไปอ่ะเขาโอ้โหทรีเบสมาใหญ่เลยแล้วก็กะว่าเขาออกอินแฮนด์นี้แหละจบใน 2-3 แฮนด์แรกแน่นอนค่ะ 1,500 วงเล็บ1,500ครับ 4,500 แต่ต้องจบแฮร์นี้แล้วมั้ง อออิน โอ้โหหมดตานี้แหละไปเตรียมตัวได้ หม เล ด ย อ๋ออีกนะ จบเร็วเนี่ยขอ ก็ คิดว่าเป็นพาสซีฟแต่ว่าเอเกรสซีฟค่ะก็คือเราจะรอโอกาสที่เหมาะๆแล้วก็เล่นเต็มมือก็เล่นตามสไตล์ตัวเอง ผมว่าผมอาจจะมีแต้มต่อดีกว่านิดนึงเพราะว่ารู้ทางกันอยู่ หนูก็เต็มที่ค่ะ เอางี้ละกัน จะเตือนไว้ก่อนว่า อย่าบลัฟพี่ เพราะอะไร พี่ชอบจับ ชอบจับบลัฟนะครับ ผม ก็ยังไม่ค่อยขิงเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ อันนี้คือก่อนเริ่มเกม อ๋อแต่ถ้าในเกม เข้า มัน เก เป็น ม อีกแบบ รอดู โอเค ถ้าอย่างนั้นพี่กวงพร้อมนะครับ พร้อมครับ น้องฝนพร้อม พร้อมค่ะ ถ้าอย่างนั้น The Heads Up ใน EP นี้ Let's Shuffle Up and Jig ปัจจุบันบูมากขึ้น เล่นแบบมันมือมากขึ้นค่ะ ก็อยากให้ตัวเองทำได้เต็มที่อย่างที่เคยศึกษาแล้วก็เคยรู้มาค่ะ เวลาเราเล่นกันแบบ8คน9คนมันก็จะอาจจะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เกซัมน่าจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยนะอาจจะต้องคิดอีกแบบหนึ่งเลือกไพ่อีกเลนส์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ แต่พี่กลัวแกเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนที่แกได้ไปสิทธิ์ไปแข่งที่เจจูใช่ไหมแกเพิ่งเรียนจบจากอาจารย์มา บล็อกที่โน่ ที่นั่นแกคือบัฟแหลกเลย หนูเป็นร้อย ใช่จ้ะ โอเค วงก่อนครับ 200 วงเล็บ200ครับ 700อุ้ยแฮนด์แรกดูฝนดิ โอเพนไปอ่ะเขาโอ้โหทรีเบสมาใหญ่เลยแล้วก็กะว่าเขาออกอินแฮนด์นี้แหละจบใน 2-3 แฮนด์แรกแน่นอนค่ะ ดุจัง ไหนบอกว่าซอฟไม่ใช่แล้วเหมือนเขาพยายามขู่เราตั้งแต่แฮนด์แรก ก็เล่นตามหน้าไพ่เลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้มันดุคือ หน้าใสแต่เล่นโหด เฮ้ยนี่ดิลเลอร์หรือคอมเมนเตอร์เนี่ย ครับเปิดตัวครับ แต่ไม่เป็นไรพี่ทำดีทำต่อไป ก่อนครับ เช็คได้ไหม เช็คได้ เช็คครับ เช็คครับ 300 พี่กวงเล็บเป็น300ครับมอบครับ อ่านได้ว่าเขาอาจจะวีคหรืออะไรเงี้ยแล้วเราแบบเบสให้เขาโฟไปได้อะไรเงี้ย ขอประกอบสติแป๊บนึง เกมเร็ว 200 วงเล็บ200ครับ ขอครับ ผมข้อผมต้นครับ
ผมเช็คครับพี่กวางเช็คผมเช็คครับพี่กวางเช็คครับผมเช็คครับ เช็คครับ เช็คเช็คดาวจ้ะ แจ็ค สอง ไนท์ครับ จริงนะ เช็คครับ ผมเช็คครับ เช็คครับ เช็ค เช็คนะ กวางเช็คครับครับผมเล่น100ครับกวางคอกวางก่อนครับกวางเช็คครับผมเล่น300ครับ 800 กวางอีเล่น800ครับ เฮ้ยพี่กวางเป็นรีเลท กัน เขา เลย อะ ว่ะ 5 วิครับส่วนนอกครับ เออ พี่กวางเลเทิร์นเหรอ เล่นดี ใช่ วันนี้100 นับกดสิ วันนี้100 เฮ้ยเราเล่นมีวินัยนะ ถึงตาที่ใช่ถึงไม่มีก็หมอบไปค่ะ เหมือนจะเร็วแต่ก็ไม่ พี่กวางก่อนครับ เช็คครับ ก่อนครับเช็คเช็คครับ เช็คครับ เช็คผมเช็คครับ เช็คครับ ผมเช็คครับ 200 พี่กวางเล่น200ครับผมข้อ 3 93ครับ 93ทีม เล็กๆ พอให้ชื่นใจ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อืม นับแล้ว ผมก่อนครับ เช็คครับ ผมเช็คครับพี่กวางครับ 300 ครับ พี่กวางเล่นเป็น300ครับ ขอครับ เป็นข้อ เช็ค กวางเช็คครับ เช็คค่ะ เช็ค 300 พี่กวางเล่น300ครับ ขอครับ เป็นข้อครับ เช็คครับ พี่กวางเช็คครับ 1,000 ผมเล่น1,000ครับ ครับ พี่กวงเขาแบบว่านิ่งทุกแฮนด์อ่านไม่ออกเลยว่า อยู่ในสถานการณ์แบบไหน เหมือนมีกำแพงกั้นระหว่างเรา ลายซ้ำใช่ไหม 100ครับ พี่ใช่ปะเล่นไปเท่าเดิม
โอ้ยบวกหรือเปล่า ต่างกัน300 พี่ให้ต่างแค่ตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยอะ ขอ กงโตครับ เช็คครับ ผมเช็คครับ เช็คครับ ผมเช็คครับ ใช่ครับ กงก็เช็คครับคุณเล็ก200ครับกงหมักครับ ขอครับ ผมคอครับ 500 กงเล็กเป็น500ครับ ขอครับ ผมคอครับ โอ้โห ใจร้ายจังเลย แซงเลย ตอนนี้ฝนเหลือเอาเดียว 700 กงเล็ก700ครับ5 วิครับผมคอ 1,100 ครับ กงเล็ก1,100ครับ คิดว่าผลโฟดนะ ต้องโฟผมโฟไม่ฟอบแล้ว โฟฟอบได้ไหม ได้ คิง69 เราเป็นอันเดอร์แพร์ ได้ ผมรอดครับ ด้วยสถานการณ์มันทำให้เราไม่กล้าเอ็กซ์ซีฟใส่จริงแทนนั้นคิดว่าเขาสามารถมีแฮนด์ต่างๆ ได้เยอะมาก 400 ครับ กงเล็ก400ครับ ขอครับ ผมคอครับ อุ้ย โอ้10 ตกนี่เป็นเรื่อง จริง 10 กับ 10 ตกแพ้เลยอ่ะ 10 ตกนี่ก็ เช็คครับ ผมเช็คครับ เช็ค กงเช็คครับ 400 ครับ ผมเล็ก400ครับ ขอครับ กงคอ เสร็จ 5 อุ้ย หมดอ่ะ ก็คือ all in ใครจะเล่นเป็น ไม่ ฟัด น่า ได้ไหม เอ้ยจะมีฝัดจะมีฝัด บอนดอร์ 1,100 ผมเล็กเท่าไหร่ 1,100 ค่ะ 1,000 ใช่หนูหยิบผิดอ่ะเนาะ1,100 ใช่เหรียญฟ้า 1,000 เหรียญฟ้าจะ พูดไปแล้วเนาะฮึบ ขอ คอโชว์ดาวผม โอเคช็อป สมานฉันท์กันไปเรื่อย ฉัน ๆ
พรีเมียม 400 ครับ เหลือ400ครับ ขอครับ พี่กวงขอ โหฟอบอย่างนี้ฝนก็กลัวเหมือนกันนะโอเคยังมีไดมอนด์อยู่ ใช่ครับ กวงเช็คครับ 200 ครับ คนเหลือ200ครับ โปครับ พี่กวงหมอกครับ 400 ครับ พี่กวงเหลือ400ครับ ขอครับ ขอครับ เช็คครับ คนเช็คครับ 300ครับ พี่กวงเหลือ300ครับ ขอครับ คนขอ เช็คครับ คนเช็คครับ 800ครับ พี่กวงเหลือ800ครับรอดครับ อะไรนะ พ็อกเก็ตใหญ่อยู่ ตามหาอะไรจากน้อง ขอครับ คนขอ 700 พี่กวงเหลือ700ครับหมอกครับนักแข่งตัวอัพครับพี่กวงก่อนนะครับ 500ครับ วงเล็บ500ครับ ขอครับ ผมคอครับ 500 ผมเช็คครับ 400ฮะ วงเล็บ400ครับ ไม่ติดเลยเหรอ อยากให้หนูติดเหรอ อยากสิ เฮ้ย มันมีเลคคอร์ดนะพี่กวาง ฮะ หนูกลับไปดูนะ ดูได้เลยเมื่อกี้ real hand top 2 pair เมื่อกี้ ผมสั่งครับ 600 ครับ คนเล็บ600ครับกวงคอวงเช็คครับคนเล็บ600ครับ
กงคอ เช็ค กงเช็คครับผลครับคนละ700ครับ ไซส์แบบว่า กงคอครับกงเช็คครับเช็คโซดาครับ เอครับอ้าวนึกว่ามีเอ เฮ้ยบ้านหนูผอมแล้วเนี่ย 800ครับ กงเล็ก800ครับ โคครับ เช็คครับ ผมเช็คครับ เช็คครับ กงเช็คครับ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  เช็คครับ โซดาครับ เอไฮ เมื่อก่อนเบลไม่รู้ว่าไพ่ไฮคืออะไร เวลามีคนเวลาเขาบอกว่าเอ็ดไฮบอกว่า how high ว่า high จริงๆแบบประมาณ3 600 ครับ คนเลือด600ครับ ขอครับ กงคอครับ โอ้โห โอ้โหหมดตานี้แหละไปเตรียมตัวได้ หม เล ด ย หมด คนครับ ฝน เรา ฝ ต้อน ง จะแจ้วอะไพ่เนี้ย เช็คเช็ค 14 บิ๊กก็ต้องเบสคออ่ะ เฮ้ย เช็ค เช็คแป๊กหมดเอาสุด ฝนเอาเซฟไง เออ ไม่แล้วนะต่อ พอเช็คแบ็ก เช็ค ปุ๊บ แล้วเนี่ย ก็ได้ฟรีการ์ดอีก นี่ เช็คละ เช็คอ๋อ อ๋อ ที่จริงถ้าตอนที่จริงตอนเธอมันก็ไม่ได้แหละแต่ว่าถ้าจะเล่นแบบมั่วๆก็ได้อยู่แบบ เออ แบบว่าจะรักไก่อะไรเงี้ย เบ็ด เพราะมีคน เบ็ด เบ็ดมาแล้วเราก็ต้องโฟดแหละ ถ้าเป็นพี่ขุ่งกับมะนาวก็หมดบนฟอบ เออ จริง บวกกันที่ฟอก เจอกันที่ปอบ เช็คมะนาวเบสผมเรสมะนาวอินผมคอ เออ 1,100 ครับ เลือด1,100ครับพี่กง เอาอินค่ะ ขอครับ อินครับโค โอ้ย เจออะไรที่ดีนะ ปิ๊บ55 โอ้มันโอ้มันผมไม่ทันแล้ว พี่กูบอกฟิปฟิปฟิปเกือบจะไม่ฟิปนะ แจมคิง 6 เลยเหรอวะ ผ่านไปไวเหมือนโกหกยังหันใบไม่ทันเลยแบบเหลือแค่นี้แล้วเหรอ โอ้เดี๋ยวเขาจะปีดแน่เลย
ยังหาไม่เจอเลยค่ะ เอ้า นี่ไง ดีๆนะ เรียบร้อย ให้หนูได้เล่นต่อสักกันนิด คัมแบ็ก อืมยังได้แอร์ไทม์นะจ๊ะนั่งร้างๆมาแป๊บหนึ่ง 4,100ครับพี่ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คิงเทิร์ กลับ น มาชิปใกล้กันละ เทิร์น นี่กะอยากจบเร็วนะเนี่ย กายให้จบเร็ว โอ้คัมแบ็กเลยสิ8,000เลยจากทั้งกว่า กลับมาเหมือน กลับมาเหมือนเดิม มาสู้กันต่อ กลับมาเหมือนเดิม ผมน่าจะอาจจะใจร้อนเกินไปหรือจริงๆอาจจะยังมีแบบ มีโอกาสดีที่หมอบได้อะไรเงี้ย เรียกได้ว่าศึกนี้เดือด เตรียมฮึดขอครับ ผมพอครับ เช็คครับ พี่กุ้งเช็คครับ เช็คค่ะ ฝนเริ่มคิดในหัวแล้ว มันมีอะไรนะ เขามีอะไร มี กัน อะไร นะ กันนะ เราก็ติดบอททอมแบร์ อีกคนมีอะไรวะ เช็คครับเช็คครับกุ้งเช็คครับ 500 ผมเล่น500ครับพี่กุ้ง โอ้ ขอบคุณค่ะ 600 พี่กุ้งเล่น500ครับ 1,500 ผมนี่เล่น1,500ครับพี่กุ้ง เฮ้ยเขา ไม่บอกว่า ไม่บอกมา โห ฟังก่อนครับผมเช็คครับ เช็ค เช็คเช็ค เอาแล้วพี่กวงมี พี่กวาง เตะโผ โรคเอ็นแล้ว 4 5 6 7 โอ้ทำไง ผมเช็คครับ รีเวอร์3นี่บ้านบึ้มเลยนะ 3 มากำลังจะพูดเลย 3 มานะ โอ้โห ฝุ่นจะหมอบฟอบจะหมอบ 3ก็คืออาจจะหมดได้นะ 3 หัวใจอาจจะรอด สามหัว นะ ทั้งคู่เหอะ ถ้า3 หัวใจอาจจะรอด กดหมอบเทิร์นดูท่าดิ ผมเอาครับ ไม่ยอมซีเบสฟอบซีเบสฟอบก็ชนะละ ขอครับ ผมขอ เช็คครับ ผมเช็คครับ เช็ค ผมเช็คครับผมครับ เช็คค่ะ เช็คเช็ค มีฟรัดด้วย 500 ผมเล่น500ครับขอบคุณมากครับ ขึ้นยัง บายอัพถูกไหม ใช่ไหม200 400เหรอ ครับผมไม่ตื่นนะ ขอครับ ขอครับกวงขอเป็นออปชั่นครับ เช็คครับ ผมเช็คเช็คครับ เช็
ช็คครับ คนเช็คครับพี่กวงครับ เช็คครับ กวงเช็คครับ 600 ครับ คนเล็ก600ครับพี่กวงมาครับ เอาแล้วว่ะคู่ มา แปด แล้วสโนว์แมน 800 ครับ คนเล็ก800ครับ ขอครับ ก็ เช็คครับ เช็คครับพี่กวงเช็ค 800 ครับ คนเล็ก800ครับ โปครับ พี่กวงมา 800 ครับ พี่กวงเล็ก800ครับ ขอครับ สันคอครับเช็คครับ 900 ครับ พี่กวงเล็ก900ครับ ซีเรียสน่าซี ขอ เรียสมาก ค่ะ สันคอครับผม นี่ไฟจริงไฟปลอมเนี่ย ไปจริงหมด ไฟเสน่ห์ อุ้ย อุ้ย พลิกว่ะ แซงเฉยอุ้ยแพ้เลยเนี่ยเฮ้ย 9เอ้ยไม่9ไม่ได้เราอยากให้ฝนชนะ 94ก็วงแตกแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเราไม่ได้ ตยจบ 3 เช็ค เช็คเช็คครับ โอ้ย สันเช็คครับ เช็ค ช่วยดาวฟังทุกค่ะ16 โอ้ย ได้ค่ะ ไม่กล้าบัฟอ่ะ ถือว่าแคล้วคลาด อายเลย ไม่กล้าเปิดเลย ไม่กล้าเล่นต่อเลยเนี่ย ตายแล้วโมเมนตัมเปลี่ยนซะแล้ว ฮึบสู้เขา ขอครับ สันคอครับพี่กวงครับออปชั่น 1,300 ครับ พี่กวงเล็ก1,300ครับ โอ้เรสใหญ่อะเนี่ย 3x เมื่อกี้ฝนคอ อ๋อฝนลิ้นเข้ามา ฝนลิ้น ขอครับ สันคอ โอ้โห มาแล้ว 3 4 5 6 โอ้ย ฝนโอเพนเอ็นแล้ว 800 ครับ พี่กวงเล็ก800ครับ ขอครับ คอ ขอแบบ 2 คลับ 72 2 คลับอะไรเงี้ย อ้าว เช็คครับ พี่กวงเช็คครับ
1,500 คนเล็ก1,500ครับ โฟกครับตายแล้วชิปย้ายไปหมดแล้วเนี่ย สร้างบ้านคอมเทคสร้างบ้าน ถามแบงค์ไม่ได้ใช้เลย ไม่ตัดสินใจไว เปลี่ยนเป็นชิปได้ไหมเปลี่ยนเป็นชิปได้ไหมดีลเลอร์ เจ็ดหนึ่งครับ5 วิครับพี่ 1,100 ครับ 1,100ครับครับ เนี่ยเขาเรสใหญ่นะเนี่ยเรสเกือบ 3x ตลอดเลยนะพี่กวงอ่ะ ผมเป็นคนปิกนี่ใช่ปะ ค่ะ อ๋อ สลับกันเหรอ ใช่ เห็นพี่วางหนูก็ สลับกัน หนูก็วางบ้าง ฝนอยากจ่ายตลอด ไม่เอา หนูบัญชีออมทรัพย์อยู่ตอนนี้ แต่ฝนก่อนนะ 800 ครับ ฝนเล็ก800ครับ คอครับ พวงครับ เช็ค เจ็ดครับ 400 ครับฝนเล็ก400ครับ โฟครับ เฮ็ดแฮนด์ไวอัพครับโกงก่อนครับ 1,100 1,100ครับ เล่นเยอะจริงป่ะ โอ้ตัว เล่นเยอะจริง400ยังเล่น1,100เลย ก็ ก็เขาเรส1,100ตลอดเลยเขาเปิด1,100ตลอดเลยแล้วเขาไม่มีใครแจมใครเลยนะแล้วก็คอร์ดเลย คือเหมือนเป็นไปได้ไหมว่าการที่เขาเรส1,100เนี่ยมันเป็นทำให้คนเนี่ยโฟมากขึ้น ไม่ ทำให้อีกฝ่ายโฟมากขึ้นไหมหรือไม่กล้าคอมากขึ้น เราดู แต่ ฟ ก็ อบ มีเมื่อกี้ฝนมีหมอบ โอ้ยสงสัยจะหมดตานี้ว่ะ มีหมอบ830 830ซึ่งจริงๆคอได้ใช่ไหมเพราะทุกซูทแทนคอได้หมด น่าจะหมดว่ะ เฮ้ยแต่ไม่แน่ SPR 2 ต่อ 1 1,500 น่าจะหมด อันนี้ อันนี้หมดได้ 4,500 ฝนเล็กเป็น4,500ครับ 4,500แต่ต้องจบแพรนี้แล้วมั้ง มีการพากให้ตัวเองน่าจะจบแค่นี้แล้วมั้ง 5 วิครับพี่ปู ใช้กันหน่อยใช้กันหน่อย เดี๋ยวไม่คุ้ม ขอใช้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ใช้ทำแรง 4,500เหลืออยู่1,200 5 วิครับใช้อีกไหมพี่ คอไปกูจะเดทเลยว่ะ เอ๊ะแปลก เฮดซับไพ่อย่างนี้ไม่น่าเหมาะอยู่แล้วมั้ง ๆออิน อิน ขอครับ คอ ปัดดอไหม ถูกแพ้สิ หนูต้องขยับมาก่อนเนาะ โอ้โห บล็อกไป1 ตัวด้วย ว่าแล้วเชียว10 ดอกจิก สร้างบ้าน โอ้ มี6เอาเพิ่ม จู้ ติ๊กจู้ โอเค ค่ะ โอเคครับ เย่ขอบคุณค่ะ ครับ ก็ฝัดไม่ตกก็เรียบร้อยก็เลยตกตามระเบียบ หนทางเพิ่งเริ่มต้น เรียกว่าทั้งสองคนก็เล่นสไตล์แบบ
ตามทฤษฎีแล้วก็ค่อนข้างเล่นเรียลแฮนด์กันทั้งคู่ถ้าถามว่าแฮนด์ไหนพี่กวางเล่นดีหนูก็ว่าพี่กวางก็เต็มที่เล่นดีทุกแฮนด์เหมือนกันแล้วศึกในคู่ C ก็จบลงไปนะครับด้วยชัยชนะของฝนสรัญชัดเองจ้า ขอบคุณค่ะ เล่นดีกันทั้งคู่เลยนะครับเป็นคู่ที่สนุกแล้วก็มีการแบบback and forth ต่อสู้กันตลอดเวลา ใช่ค่ะ ไซซิ่งของพี่กวงที่ใช้แบบเกือบ 3x มันแบบข่มขวัญฝนบ้างไหมแบบบาย200-400พี่กวง ดูไม่กลัวเลยนะ แต่ไม่ค่อยกลัวนะ พยายามเบสต้องหมอบแน่ไม่หมอบเว้ย คือหนูคำนวณว่า behind หนูเหลือเท่าไหร่เอาไปเล่นได้ถึง เอาไปดี ถึงริ ชิป เวอร์ไหม ชิปเหลือเยอะชิปเหลือเยอะประมาณนั้น หนูคำนวณแบบว่าเฮ้ยบ้านเรา พอเล่นได้ สามารถ อยู่ เล่นยังที่เบสใส่เขายังคอไปได้ถึงไหนอะไรเงี้ยคำนวณจากสแต็กตัวเองเป็นหลักมากกว่า โอเค ก็ยินดีด้วยครับเดี๋ยวฝากเนี่ยไปจัดการไม่ คนอื่น ไม่ขุมก็เจอกับมะนาวเนาะ ใช่ จริงด้วย โอ้โหงานใหญ่ทั้งสองค ก็ น ยากหมดนะ จริง ก็ยากหมดนะแสดงความยินดีกับฝนด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในคู่ดีนะครับว่าระหว่างพี่มะนาวกับพี่สุขุมนะครับใครจะเป็นผู้ชนะครับใน The Heads Up ครับ มาถึงศึกดวลโป๊กเกอร์1-1ในคู่ดีกันบ้างครับระหว่างพี่ขุมและพี่มะนาวโอ้โหต้องบอกว่านั่งรอมานาน เพราะว่าคู่ A คู่ B คู่ C เนี่ยเขาใช้เวลาเขาสูสีกันทั้งนั้นพร้อมไหมพี่ขุม พร้อมครับ พี่มะนาวล่ะครับพร้อมไหม พร้อมค่ะ โอ้โหสถิติการเฮดซับหลังๆพี่มะนาวนี่ก็โหดซะด้วยดิเฮดซับ3 ครั้งล่าสุดนี่แชมป์หมดเลยปะ แชมป์หมดเลย อุ้ย 4 4 ครั้งล่าสุดแชมป์หมดเลยเหรอ แชมป์หมด อุ้ย เพราะว่าผมมาดูช่วงหลังดูเขาบ่อย อ่า เขาออกทีวีบ่อยออกไฟนอล ใช่ บ่อย ก็จริง ๆ ไม่ค่อยรู้ว่าพี่ขุมเล่นยังไง แต่พี่ขุมมารู้อยู่แล้วว่านาวเล่นยังไง ผมก็พยายามเอาที่ผมเคยดูเข้ามานะ เอามาใช้เป็นประโยชน์ โอเค คู่นี้มันแน่นอนนะครับระหว่างพี่ขุมกับพี่มะนาวครับมาดูกันว่าคู่ดีใครจะเป็นคนไปเจอกับฝนต่อไปนะครับถ้าพร้อมกันแล้ว let's shuffle up and deal ค่ะก็เคยเพสอัพมาทั้งหมด4 ครั้งนะคะ ก็ยังไม่เคยแพ้เป็นที่ 2 เลยค่ะ ก็หวังว่าวันนี้จะชนะอีกครั้งหนึ่งค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ยากเป็นแมตช์ที่ยากพอสมควร เพราะว่าจริงๆแล้วน้องเขาเป็นหนึ่งในคนที่ study poker มาเรียกได้ว่าเยอะกว่าตัวผมอีก แล้วก็พักหลังๆนี่ก็คือเล่นได้ดีมากเขาเฮดซับมาแทบไม่เคยแพ้ใครเลย แต่ว่าในการแข่งเฮดซับอะไรก็เป็นไปได้ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นกลัวจบเร็ว 200 ค่ะ เราได้200 ครับพี่ขุมข้อผมเช็คครับเราได้200 ครับผมขอผมเช็คครับน่าเช็คครับ600 ผมเล่น600นะเอาวะยังไงชนะคนอื่นขวัญแล้ว เอ้ย น้องมะนาวเนี่ยก็คือเขาจะพยายามกดดันทุกเราตลอดถ้าเวลาที่เขามีโอกาสแผนที่ผมวางไว้ก็คือเราจะได้ aggressive เท่าที่เราจะทำได้ ผมพยายามที่จะ Open Race Size ที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกติหน่อยนึงเพราะคิดว่ามะนาวเขาน่าจะดีเฟนตามดีเฟนไพ่ค่อนข้างเยอะ
ช็คครับพี่ขุมครับกลุ่มได้300ครับนาโกครับนาเช็คครับพี่ขุมเช็คครับ บอร์ดน่ากลัวมาก นาเช็คครับ จะบัฟไหมจะมีบัฟไหมดูสิ ตัวดาวครับคิง เห็นหน้าพี่ขุมนิ่งๆเราไม่ชินเลยอะ กำลังเก๊กอยู่แบบอมยิ้มใหญ่เลย ค่ะ ช่วงแรกๆก็เกรงนิดนึงเพราะว่าเหมือนต่างคนต่างตั้งใจ นาเลือด200ครับ นี่ก็จะมีท่ากัดปากซิกเนเจอร์ เมม เมม ขออนุญาตเมมนะครับ โอ้นะครับพี่ขุมเช็ค นาเลือด300ครับให้ผมขอ อืม แซงเฉย แสงจริง ลุงเช็คครับ แสงจริงแต่ว่า ต้องเช็คเทิร์นปะ ในใจพี่มะนาวไม่รู้ว่ามีโชว์ดาวน์แวลูจริงไหม นาเช็คครับ เช็คเทิร์นเช็คเทิร์น อ้าวแซงเฉยอีกรอบ แซงไปแซงมาไม่โกง นี่หันไปมองหน้า จ้องเลยจ้อง หันไปมองหน้า 700กันหนู ลุงเลือด หารีด 700 นี่ เฮ้ย เปลี่ยน8เป็นบัฟเนี่ย เปลี่ยน4เป็นเรสได้ปะ คอไหม เป็น พอ สี ไม่ เป็น น่า เว ไหว สก็ได้พี่ 5 วิครับ แต่โหเวลาน้อย เวลาคิดน้อยจะ 2,000 ไป เนาะ อยากขออะ น้ำหมด อุ้มได้300ครับน่าขอเราเช็คพี่กลุ่มครับเช็ค นะเทิร์นควีนหรือว่าแจ็คดิ ถือว่าดี 8 9 10แจ็คแมม แจ็คฮาร์ดไม่ได้อยู่พี่ขุมนะแล้วมันตกริเวอร์แล้วสนุกเลย แบบมี คิงไหมล่ะ สเตรทแล้วเป็นฟลัชดรอย น่าเช็คครับ ใหญ่มากอะ นี่กลุ่มได้400ครับน้ำหมด ไม่เอามะนาวไม่เอา
ไม่เอาดีกว่า เราเลย200ครับคุ้มครองผมเช็คนะเราเลย200พี่ขุมนี่โฟลดคิงไฮว่ะ แต่ว่าก็โดนแซงอยู่ดี เช็คครับเราเลย400ครับคิดว่าจะไปนิ่มๆก่อนนะ แล้วก็มีแฮนด์แบบ all in เลยทีเดียวอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบตอกนิ่ม ตอกนิ่ม ๆ พูดถูกไหมภาษาไทยมีตอกไหม ๆ มี ตอกนิ่ม แต่ว่า แต่ซาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะต้อแต่แล้วเนี่ย ๆ ต่อ งานหน้าเบอร์อัพครับที่ผมได้300ครับเข้าเช็คครับ อุ้ยแต่ โล แต่ติดทางคู่ไปต่อ 3 ฮาร์ดเอ้ย ได้3 3 สเตจ for the fun card เมมพี่ดูสายตา มะนาวทำไงเรส เลส เอ้ยอันนี้มัน 500 ใช่ป่ะ ใช่ งั้นเป็นมินก็ได้ ตอนแรกตั้งใจจะ 1,000 เงินไม่ทันมิน600ครับ จำสีไม่ได้อะ เดดด้วยแผ่กัดช็อต เหรียญ มะนาวบอก ดี งั้นรอดไป ตอนแรกตั้งใจจะ 1,000 มันหลอกเราพอหรือเปล่า พี่กลุ่มเริ่มหลุดแล้ว คอนะครับ โรมินเรสเลยต้องคอ 3 สเปซ ใกล้เคียง เกือบถูก 5 วิครับเราเลย1,500ครับ แจม แจมได้เหรอ ได้ก็บ้าเลย 5 วิครับ ว่าแล้วว่าต้องมีลงชิปผิด มัน7 ตาขึ้นทีใช่ปะ ใช่พี่เจ็ดตาครับ ตาแรกเป็นปุ่ม ตอนแรกมันเป็นกลุ่ม ถ้าตาแรกมันนาเป็นปุ่มตานี้ก็น่าจะยังเป็นตาที่6 ตาที่7ปะ จบตาที่6มันจะขึ้นตาที่7อยู่ อ๋อขึ้นตาก็คือ6 ตาขึ้นครั้งหนึ่งถูกไหม ใช่ครับ โอเค แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามันก็จะสวิตช์ อ่า ที่ผมเช็คครับสกิลเลสเนี่ยใช่เราได้400ครับ
คอครับที่ผมคอที่ผมเช็คครับนาวเลส900ครับผมคอครับผมเช็คครับเช็คชดเอา5ครับ5 10 จริงๆเฮดซับมันมีแฮนด์สำคัญไม่กี่แฮนด์เองนะเวลาเราเล่นจริงๆอะแฮนด์สำคัญแฮนด์เดียวนี่คือกลับมานำได้เลยอะ คือหวั่นได้ ขอบคุณครับเรส500ที่ผมเลส500ครับนาวโคครับนาวเช็คครับที่ผมครับ500ครับ ที่ผมเลส500ครับนาวโคครับ ต้องบ้าทำไม เทิร์น9 นาวเช็คครับที่ผมครับ1,300ที่ผมเลส1,300ครับ เท่าไหร่อ่ะ 60% เล็กยังวะ 5 วิครับคอนาเช็คครับ5 วิครับ 3,000 3,000 5 วิน้ำหนักครับ อะไร เมื่อกี้เกือบแล้วเกือบทำเสียงครูละ น้ำฟอครับที่ผมเช็คที่ผมเช็คครับมะนาวเลส200ครับที่ผมมอบก่อนครับ
500เลส พี่ผมเลส500 ครับ น่าเช็ค ให้ผมเช็คครับ นาวเลส1,000 ครับ 5 วิครับ เข้า 5 วิครับ 1,900 ครับ ทำไงดีนะพี่ขุม เฮ้ย พี่ขุมคิดว่ามะนาวบรอฟไง เพราะว่าตอนที่ก่อนเขาจะไป ไปเหรอ พี่ขุมบอกว่ามะนาวชอบบรอฟใช่พี่ขุมก็เลยอาจจะคิดว่าเอ๊ะ อันนี้ติดไม่เชื่อนะ อาจจะแบบไม่เชื่อหรือเปล่า 5 วิครับพี่ พี่กลุ่มมอบครับ เขาแบบตึงมากนะพอจบแผนยิ้ม พี่ขุมจะกั้นไม่อยู่แล้ว มันอาการเป็นยังไง มันอยากจะขำนะแบบดูหน้าเขาไม่เท่อะไม่รู้ว่าเขาอมยิ้มอมแบบ ฝากไว้ก่อนนะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน โอ้ โอ้ ย ย แล้วพรีเมียม คิงคิมควีนควีนไหม อีก ล่ะ คนหนึ่งพรีเมียมเหมือนกันสิ ลิ้ม ควีนควีนไหมล่ะ 400 ควีนควีนแล้วก็เร เร ด ดป่ะ Red เรดโอ้ มีเรื่อง เสียง แล้ ดั ว งแล้วพวกเรา เลส1,300 ครับ มีเรื่องแน่ อย่างนี้แจมไหม เรดออลอิน แต่เขาอยากได้ full value ก็ call ก่อนไง คอได้ไหม คอ อย่างเดียว ได้ อยู่ที่ว่ามะนาวคอไป basic คอไปเอา ๆ หมด 1,300สแต็กเขาเหลือเท่าไหร่อ่ะ ตั้ง50 บิ๊กนะเนี่ย Could you watch your ส video แต็กเหลือประมาณ 6,000มั้ง 40บิ๊กแจมได้ไหม Yeah for sure ใช่ไหมเนาะ you should 4 bed min you just call you mean จะได้ไม่ต้องฟิตไงคอบดู 4 bed to like 4 bed 3K 5 วิ ใช่บอก4 bed 3K 4,000 in เลย 4 bed แหลมเลย คอยเขาแจม เป็นคนจะคอไปดู พี่ขุมคอยแล้ว เอาแล้ว มันแฮนด์จ้าบอะ โฟได้เหรอ ไม่ได้ บูให้ โปรไม่ได้พี่ โทรไม่ได้ 42บิ๊กเขาโฟเบตมา 42บิ๊กไบผมก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างที่จะยากที่จะหมอบ แล้วถ้าเกิดละครแฮนนี้เราชนะ เราแพ้ผมยังเหลืออยู่ประมาณ 3-4 พันชิปก็อาจจะยังพอกลับมาได้ ผมก็เลยตัดสินใจคอไป 5 วินะพี่ จบเร็วแน่ขอ คอ มา กดดาว พี่ฟิป ปึ๊บเอาชิปไฮโล่งแล้ว มีวันฮาร์ดเทนฮาร์ดเอามา เมมแล้วอันเนี้ย มีฟรีทาง โอ้ จบเลย พี่ที่ค่ะ cover ไหม จบเร็วจริง cover cover โอ้โหเร็วจังเร็วจัง แอมแล้วเขาก็จบ เอานี่ไงได้เล่นพี่ขุมแล้วนี่ จริงด้วยลืมไปเลย เกมก็ค่อนข้างเร็วนะเพราะไพ่ผมค่อนข้างติด คิดว่าเราเล่น aggressive ได้ตามแบบที่เราวางเอาไว้ ก็เป็นแฮนด์ที่ค่อนข้างคลาสสิกอยู่แหละก็คือเอสคิงเจอกับพ็อกเก็ต10 ค่ะ เล่นก็คิดว่าทำเต็มที่ค่ะ
และผู้ชนะนะครับในคู่ดีก็คือพี่ขุมครับพี่ขุม 700 ครับ คนละ700ครับ ก๊อปปี้นี่นะ เล่นกีฬาโป๊กเกอร์มาประมาณ 3 ปี พี่ขุมจะเป็นคนที่ฝนขอคำปรึกษาเยอะ วันนี้ก็เลยอยากจะสวัสดีคุณครูซะหน่อย ผมว่าผมก็น่ารู้สไตล์การเล่นของฝนอยู่ พี่ฝนเนี่ยมีความเป็นนักบู๊อยู่ในตัว คือฝนพร้อมจะบู๊ในตำแหน่งที่คิดว่านี่แหละคือที่ต้องทำแล้วเขาทำได้เลย โดยไม่ลังเลครับ เอาอิน ขอครับ ก็คงอาจจะต้องมาวัดกันว่าแบบไพ่ใครจะดีกว่ากัน หนูบอกว่าหนูอยากเล่นกับพี่ขุมก็ได้เล่นจริงๆนะ แต่พี่ขุมบอกว่าอยากเล่นกับใคร พี่กวง เสียใจด้วย โดนหนูตบไปแล้ว